สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟกับคลิปสอนถักโครเชต์ลายพื้นฐานนะคะก่อนรับชมฝากกด Subscribe หรือกดติดตามให้แม่แต่ด้วยนะคะคลิปนี้เราจะมาถักลายสีสวยลักษณะเป็นห่วงแบบนี้นะคะโดยลายนี้จะใช้ไม้บรรทัดเป็นตัวช่วยในการถักลายนะคะความสูงของตัวลายตรงนี้จะสามารถปรับได้ขึ้นอยู่กับขนาดของไม้บรรทัดที่เราใช้นะคะเราจะใช้ไม้บรรทัดขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้ก็จะทำให้ความสูงของลายลดลงนะคะลายนี้สามารถปรับไปถักผ้าพันคอหรือกระเป๋าหรือผ้าห่มและชิ้นงานอื่นๆได้อีกหลากหลายเลยนะคะวันนี้จะสาธิตโดยใช้ไหมคอตตอนซอฟต์แต่เพื่อนๆสามารถปรับไปใช้ไหมพรมหรือใช้เชือกล่มหรือใช้ไหมชนิดอื่นๆตามที่เพื่อนๆชอบและชิ้นงานที่จะถักเลยนะคะอุปกรณ์ก็จะต้องมีไม้บรรทัดนะคะเรามาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมาช่วงลายละ6โซ่นะคะตามแบบแม่แต่ใช้ช่วงลายละ6โซ่แต่สามารถปรับเพิ่มหรือลดขนาดของลายได้เป็นช่วงลายละ4โซ่หรือ5โซ่ก็ได้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะงานชิ้นนี้จะถักช่วงลายละ6โซ่ชิ้นนี้จะเริ่มต้นชิ้นงานด้วยการถักขึ้นมา30โซ่หรือ5ช่วงลายนะคะ ถักขึ้นมาได้30โซ่แล้วนะคะเริ่มต้นถักลายโดยการถักโซ่1ครั้งและดึงห่วงโซ่ให้ยาวขึ้นมาแบบนี้นะคะห่วงโซ่ตรงนี้สามารถดึงให้ยาวหรือว่าปรับให้สั้นลงได้นะคะแล้วเราก็สวมไม้บรรทัดเข้าไปและดึงปลายไหมเพื่อปรับห่วงโซ่ให้ขนาดพอดีกับไม้บรรทัดนะคะจากนั้นตรงนี้โซ่ที่1เป็นหลักแรกนะคะเราก็มาถักโซ่ที่2ตรงตำแหน่งนี้นะคะหลักถัดไปเราจะถักโดยการเกี่ยวไหมที่ด้านหลังของไม้บรรทัดนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะค่อยๆทำตามทีละสเต็ปนะคะแล้วถักโซ่1ครั้งดึงห่วงโซ่ให้ยาวขึ้นมานะคะและสวมเข้าไปในไม้บรรทัดนะคะปรับห่วงโซ่ให้กระชับนะคะในโซ่ถัดไปก็ทำซ้ำในขั้นตอนเดิมเลยนะคะแทงเข็มลงไปที่กลางห่วงโซ่เกี่ยวไหมผ่านห่วงโซ่ขึ้นมาและถักโซ่1ครั้งดึงห่วงโซ่ให้ยาวขึ้นมาแล้วคล้องเข้าไปกับไม้บรรทัดนะคะทำซ้ำในโซ่ต่อไปเลยนะคะห่วงโซ่เราจะสามารถดึงปลายไหมเพื่อปรับให้กระชับได้นะคะควรดึงให้พอประมาณไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะคะ
ตอนนี้เราได้ห่วงโซ่ยาวๆที่คล้องบนไม้บรรทัด6ห่วงซึ่งจะถือเป็น1ช่วงลายแล้วนะคะเราก็ทำแบบนี้ซ้ำจนสุดปลายโซ่เลยนะคะเดี๋ยวจะข้ามคลิปไปเมื่อเราถักจบแถวแล้วนะคะตอนนี้ถักมาจนจบแถวแล้วนับดูห่วงโซ่ยาวๆก็จะได้30โซ่นะคะต่อไปเราจะถักรวบทีละ6ห่วงนะคะให้เรานับ6ห่วงแล้วดึงออกมาจากไม้บรรทัดทีละ6ห่วงจากนั้นก็ถักรวบทั้ง6ห่วงยาวนี้เข้าด้วยกันนะคะตรงนี้ที่เราถักรวบสำหรับช่วงลายแรกตรงนี้เราจะไม่นับนะคะให้เราถักซิงเกิลโครเชต์หรือควักธรรมดา6ครั้งโดยในห่วงแรกให้แทงเข็มลงไปที่ใต้เส้นตรงตำแหน่งนี้นะคะตรงนี้นับเป็นควักธรรมดาหรือซิงเกิลโครเชต์หลักที่1นะคะถักต่อไปอีกจนได้ครบ6หลักค่ะเมื่อถักซิงเกิลโครเชต์ได้ครบ6หลักแล้วความสูงของตัวกลุ่มลายตรงนี้สามารถปรับได้นะคะเราจะปรับให้2ข้างขนาดเท่ากันโดยทำการปรับเลยก็ได้หรือจะมาปรับในภายหลังก็ได้นะคะต่อไปเราก็ทำซ้ำในช่วงลายถัดไปดึงห่วงโซ่ออกมา6ห่วงนะคะจากนั้นก็ถักรวบหลักนี้เราจะนับเป็น1เลยนะคะต่อไปก็ถักซิงเกิลโครเชต์ตรงนี้จะเป็นหลักที่2นะคะถักซิงเกิลโครเชต์หรือควักธรรมดาจนได้ครบ6หลักค่ะเสร็จช่วงลายที่2แล้วนะคะช่วงลายที่3และช่วงลายถัดไปก็ทำซ้ำด้วยขั้นตอนที่เหมือนเดิมเลยนะคะนอกจากวิธีการถอดออกมาจากไม้บรรทัดทีละ6ห่วงแล้วเพื่อนๆสามารถถอดออกมาครั้งเดียวทุกห่วงเลยแล้วค่อยๆถักรวบทีละ6ห่วงก็ทำได้เช่นกันนะคะตรงนี้ได้ข้ามคลิปมาจนถึงช่วงลายสุดท้ายแล้วนะคะก็ถักควักธรรมดาหรือซิงเกิลโครเชต์รวบ6ครั้งก็จะได้ลายออกมาเสร็จ1แถวนะคะลายนี้ดูเหมือนจะยากแต่พอเราลองลงมือทำจริงๆก็เป็นลายที่ไม่ยากนะคะท
ถักได้ง่ายๆด้วยขั้นตอนที่ซ้ำกันนะคะ เราก็ปรับความสูงของตัวลายเพื่อให้ออกมาสวยแต่ละข้างจะได้เท่าๆกันด้วยนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่2ก็ถักซ้ำด้วยวิธีการคล้ายๆในแถวที่1นะคะเริ่มต้นให้ถักโซ่1ครั้งสำหรับหลักแรกดึงห่วงโซ่ขึ้นมายาวเลยนะคะจากนั้นก็สวมไม้บรรทัดเข้าไปในหลักแรกหลักที่2ในแถวที่2เป็นต้นไปจะเริ่มง่ายแล้วนะคะเราก็แทงเข็มแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาถักโซ่และดึงโซ่ยาวค่ะหลักถัดไปก็ทำซ้ำด้วยขั้นตอนที่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ได้6ห่วงของ1ช่วงลายแรกในแถวที่2ตำแหน่งก็จะตรงกันกับในแถวข้างล่างแบบนี้นะคะเราก็ถักซ้ำแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะ ตอนนี้ได้2ช่วงลายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะข้ามคลิปไปเมื่อเราถักไปจนจบแถวแล้วนะคะ เมื่อถักมาจนจบแถวในแถวที่2เราก็นับดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าได้30ห่วงครบไหมนะคะ จากนั้นขั้นตอนก็จะเหมือนลายในแถวแรกเลยนะคะ เราก็จะถักรวบทีละ6ห่วง จากนั้นก็ถักซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละ6ครั้งนะคะในช่วงลายที่1ของแต่ละแถวจะไม่เหมือนช่วงลายอื่นๆนะคะในหลักแรกที่เราถักรวบตรงนี้จะไม่นับนะคะถักรวบเสร็จแล้วจึงถักซิงเกิลโครเชต์6ครั้งแต่ในลายถัดไปเราจะนับหลักที่เราถักรวบเป็นซิงเกิลโครเชต์ครั้งที่1เลยนะคะตรงนี้ถักซิงเกิลโครเชต์6ครั้งให้มาอยู่กึ่งกลางนะคะจะปรับก่อนหรือปรับทีหลังก็ได้นะคะจากนั้นในช่วงลายถัดไปเราก็จะทำการรวบทั้ง6ห่วงถัดไปนะคะใน
ในครั้งแรกจะนับเป็นซิงเกิลโครเชต์ครั้งที่1เลยนะคะจากนั้นก็ถักซิงเกิลโครเชต์ครั้งที่2และถักต่อไปจนได้ครบ6ครั้งนะคะก็ให้เราถักซ้ำแบบนี้จนครบรอบแถวและถักในแถวต่อไปด้วยขั้นตอนที่เหมือนเดิมนะคะถักจนได้ขนาดของชิ้นงานตามที่เราต้องการเลยค่ะแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะสามารถนำคลิปนี้ไปประยุกต์ในการถักผ้าพันคอถักผ้าห่มถักเสื้อหรือสามารถปรับไปถักกระเป๋าก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆอยากให้แม่แต่ทำคลิปสอนลายนี้ถักไปเป็นชิ้นงานอะไรอยากให้แม่แต่ทำคลิปสอนถักลายนี้เป็นชิ้นงานอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะอยากให้ถักเป็นกระเป๋าถักเป็นผ้าพันคอหรือถักเป็นชิ้นงานไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่แต่ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ